สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวแต่วันนี้ผมไม่ได้มาเข้าครัวทำอาหารนะครับผมจะมารีวิวเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็นสำหรับบ้านเรานะฮะโดยเฉพาะช่วงฤดูร้อนผมรู้สึกว่าปีนี้มันจะเข้าสู่ฤดูร้อนเร็วนะอันนี้แค่ต้นเดือนกุมภานะครับร้อนมากๆอ่ะต่างจังหวัดผมก็คิดว่าร้อนละแล้วไม่ต้องพูดถึงในกรุงเทพมหานครเลยร้อนมากๆอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เวลาเข้าสู่หน้าร้อนเนี่ยสิ่งที่เราจะนึกถึงนั่นก็คือแอร์คอนดิชเนอร์แอร์บ้านอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วก็พัดลมแต่จะให้เรามาเปิดแอร์ทั้งวี่ทั้งวันกลางคืนก็เปิดกลางวันก็เปิดเนี่ยสู้ค่าไฟไม่ไหวเพราะฉะนั้นพัดลมเนี่ยมันจึงเป็นตัวช่วยนะครับที่จะทำให้ประหยัดค่าไฟลงไปบ้างเพราะว่าพัดลมเนี่ยมันกำลังไฟมันไม่ได้เยอะนะครับบางทีมันก็ใช้ลมธรรมชาติอะไรช่วยมันก็เย็นไปบ้างตัวผมเองก็เหมือนกันนะครับก็เลยคิดว่าอยากจะได้พัดลมสัก1ตัวนะครับก็เลยไปหาว่าพัดลมตัวไหนบ้างที่มันเข้ากับบ้านต้องการพัดลมสีขาวสไตล์มินิมอลแล้วก็ราคาไม่แพงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยไปดูหลายยี่ห้อนะมาจบที่ตัวนี้นะครับพัดลมข้างๆผมเนี่ยเป็นพัดลมฮาตารินะฮะรุ่น S16M1 นะครับหรือว่า S16M1 นั่นเองมันเป็นสีขาวเนาะพัดลมฮาตาริรุ่นนี้นะครับกำลังไฟ49วัตต์นะแล้วก็ใบพัดเขามีขนาด16นิ้วนะครับตัวนี้จะมาพร้อมสายไฟยาว 2.5 เมตรนะครับหรือว่า250เซนติเมตรนะฮะแล้วก็ปลั๊กไฟก็เป็นปลั๊กที่หัวปลั๊กไฟเนี่ยสามารถใช้กับบ้านเราได้อยู่แล้วนะครับรุ่นนี้ปรับแรงลมได้3ระดับนะครับ1 2 3ตัวนี้ก็เป็นตัวกดปิดเนาะผมชอบดีไซน์ของปุ่มนะครับจะไม่เหมือนรุ่นก่อนๆที่ผ่านมามันจะดูเรียบง่ายนะครับกดง่ายนะฮะอย่างเงี้ยครับสามารถกดได้โดยไม่ต้องกดอันนี้ก่อนนะครับกดได้เลขถัดไปได้เลยนะครับปรับความสูงได้5ระดับนะครับตั้งแต่87เซนติเมตรถึง107เซนติเมตรนะครับโดยด้านหลังของเครื่องมันก็จะมีระดับของความสูงอยู่โดยที่เราจะกดปุ่มตรงนี้นะฮะเราสามารถกดปุ่มตรงนี้แล้วก็เลือกระดับได้เลยนะครับนี่ถ้าถึงตรงไหนแล้วก็ปล่อยครับเขาก็จะอยู่อย่างนี้เลยเนาะนะครับเวลาเราจะดึงขึ้นเขามีตัวช่วยเด้งด้วยนะเห็นปะมันจะเด้งขึ้นง่ายขึ้นนะฮะนี้สามารถปรับสายซ้ายขวาหรือว่าหยุดให้อยู่ตรงกลางได้นะครับโดยปุ่มข้างหลังนี้นะครับซึ่งออกแบบมาใหม่ได้สวยงามด้วยนะครับเครื่องนี้ประหยัดไฟแน่นอนนะครับเพราะว่าได้รับฉลากไฟเบอร์5เรียบร้อยนะครับผมชอบดีไซน์ของพัดลมตัวนี้นะครับถึงแม้จะใบพัด16นิ้วนะฮะเล็กๆแต่ว่าลมแรงนะฮะลมแรงใช้ได้เลยนะครับด้านหลังตรงนี้จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับปกติเราจะเห็นที่ยกมันจะอยู่ตรงตะแกรงเนาะแต่อันนี้เข้ามาไว้ตรงตัวเครื่องนี่เลยนะครับซึ่งมันแข็งแรงมากแล้วก็ยกได้สะดวกกว่าเยอะเลยครับนี่นะฮะเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับใครที่มองหาพัดลมดีๆสัก1ตัวในช่วงหน้าร้อนนี้ผมอยากจะแนะนำตัวเนี้ยนะครับซึ่งคุณภาพนะฮะยี่ห้อนะครับแล้วก็ลักษณะการใช้งานเนี่ยมันตอบโจทย์ผมนะผมคิดว่าโอเคเลยนะครับเครื่องนี้ราคาไม่ถึงพันนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่980 บาทนะฮะผมซื้อจากบุญถาวรมานะครับใน Home Pro อะไรราคาก็จะอยู่ประมาณนี้เลยอันนี้ใครสนใจลองไปดูนะครับอันนี้ก็ไปซื้อมาแล้วก็มาแนะนำให้ดูนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมยังมีการทำอาหารอยู่เหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวก็จะวิ่งไปเข้าครัวบ้างมารีวิวของใช้ภายในบ้านผมบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาทำกับข้าวให้ดูเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ